สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่เปิดจอเราเรียนและเราอยู่กับอรุณรุ่ง EP ที่9นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่า EP นี้จะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็รีแคปกันตอนท้ายผมไป let's go เราลืมเขาไม่ได้เนาะโอ้ยดูดิโอ้ยรักนะว่ะ หมอก็รักมากจะกี่เดือนหรือกี่ปีหรือชั่วชีวิตกระหม่อมก็จะรอแค่ฝ่าบาทแต่เพียงผู้เดียวยังไงกระหม่อมก็จะขอเป็นไอ้พบของฝ่าบาทตลอดไปทินย่าเราไม่หาผมมาเลยครับ แล้วเขาว่ายังไงลูก เขาบอกแล้วว่าเขาอยากกลับเป็นเหมือนเดิมมันจะเหมือนเดิมได้ยังไงอะย่าเดิมได้ยังไงอะ หลานแก้ว เราเคยคิดว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของหลานกับพบคือการที่เราสองคนเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นคือการที่เราไม่มีสังคมยอมรับ แต่หลานเชื่อว่าถ้าเกิดเราสองคนรักกันมากพอเราจะจับมือผ่านมันไปได้ทันยาแต่วันนี้หลานรู้แล้วว่าอุปสรรคมันไม่ใช่ใครเลยมันคือหลานเองอะหลานคือสิ่งที่เขาอยากจะเปลี่ยนอะทันยาหลานคือสิ่งที่เขาอยากจะล้มล้างหรือทิ้งอะเราจะให้รักกันได้ยังไงอะทันยาให้รักกันได้ยังไง ไม่นะเปิดมาก็เอาเลยเหรอลูกไม่นะ ไม่เป็นไรลูกอยู่กับย่านะอยู่กับย่า มันคือความรู้สึกในใจของน้องที่เราอยากฟังเหมือนกับว่าน้องคิดยังไงบ้างเนาะน้องก็ได้ปลดปล่อยออกมาแล้ว พ่อชาติเดี๋ยวก่อนลูกไม่โดนอะไรมาทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ หลานเหนื่อยนะขอกลับไปพักก่อน เป็นอะไรบอกย่ามา หม่อมเจ้าฉัตรทรวรกุลวาทินฝ่าบาทถูกแจ้งความในข้อหายักยอกทรัพย์ของกระทรวงพักคลังมหาสมบัติไปครับ ข้อหาบ้าบออะไร ลูกกูเนี่ยนะยักยอกทรัพย์ คณะกรรมการรัษฎรได้ตรวจสอบบัญชีที่ท่านชายฉัตรเคยรับผิดชอบ มีเงินหายไปถึง 200,000 บาทเลยนะพี่ครับ มันจ้องที่จะเล่นงานพวกกูอีกแล้วมันใส่ร้ายลูกกู ลูกกูโดนไล่ออกไปแล้วจะไปโกงได้ไงหรอ แล้วนี่เงินทั้ง200,000 บาท ถ้าพวกคุณบอกว่าพี่ฉัดทำจริงมีหลักฐานไหม หลักฐานทุกอย่างอยู่ที่โรงพักกระหม่อมขอแนะนำให้ไปกับกระหม่อมโดยดีบูนำตัวไป ไปท่านพ่อเนี่ยท่านพ่ออย่าให้มันเอาลูกไปท่านพ่อช่วยลูกด้วย โอ้ย แย่แล้วพบท่านชายฉัดถูกจับข้อหายักยอกทรัพย์กระทรวง คือมันยิ่งจะทำให้ถ้าฝั่งความสัมพันธ์มันก็จะลบไปเนาะแต่น้องก็ทำจริงอะชะทอนอะโอ้ดุ้งกันโอ้โอ้ยเอามันเคยจะใจหนึ่งก็เอ็นดูอยู่ แต่น้องก็ทำมาเนาะรับผลกรรมไปน้อง ท่านพ่อ
โดนด่าอีก ช่วยลูกหน่อย มาเพื่อด่าของแท้ แกไปโง่เชื่อว่ามีการลงทุนเหมืองแบบนั้นได้ยังไงอะนี่หนำซ้ำแกยังเอาเงินของกระทรวงไปลงทุนอะนั่นมันเงินของแผ่นดินได้ชัด ลูกขอโทษ ลูกผิดไปแล้วลูกมันโง่เองครับพ่อถ้าพ่อช่วยลูกด้วยนะ ลูกอยู่ที่นี่ไม่ได้เมื่อคืนลูกนอนไม่หลับเลยยุ่งมันกัดมันไปหมดเลย ที่นี่มันรับรองเหรอทำไมตอนทำไม่คิด คณะราษฎรจ้องที่จะเล่นงานเจ้านายอยู่แล้ว คณะกรรมการราษฎรตอนนี้อำนาจล้นฟ้า ไม่ว่าจะเสนาบดีกระทรวง หรือว่าที่บดีกรมไหนก็ไม่มีใครกล้ายื่นมือเข้ามาช่วยทั้งนั้นอ่ะ ผมตรวจสอบเอกสารที่ทางตำรวจให้มาแล้วเบี้ยหวัดกรมราชโลหกิจเป็นความรับผิดชอบของพี่ชัดแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งถ้าเกิดเรื่องนี้มันไปถึงศาลฉันไม่ต้องติดคุกหลายปีเลย เว้ยพี่ติดคุกไม่ได้พี่ติดคุกไม่ได้อะพี่ติดคุกไม่ได้พี่ช่วยพี่รักพี่ช่วยพี่ด้วยพี่ติดคุกไม่ได้จริงๆไอ้พ่อช่วยลูกด้วยไอ้พ่อติดคุกไม่ได้ ร้องเหมือนหมูเหมือนหมาไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือยังไงทำตัวให้มันมีศักดิ์ศรีให้มันสมกับเป็นลูกฉัน ไม่ว่าเราจะไปขอร้องให้ใครช่วยเหลือก็ไม่มีใครช่วยเราเลยนะคะพี่ย่าแม้แต่เจ้านายที่ไม่พอใจคณะราษฎรก็จะไม่กล้ายื่นมือเข้ามาช่วยเราเลยกลัวจะเดือดร้อนไปด้วย หมายความว่าเราไม่มีทางที่จะช่วยพ่อฉัดได้จริงๆหรือ พระองค์หญิงเพคะพระองค์หญิง อะไรเอื้อน มาแล้วเพคะมาแล้วเพคะ ใครอ่ะ มันเก็บหนี้เหรอ อ๋อ ชัดทอน พบช่วยเหรอ มันย่ารู้ไหมอะเมื่อคืนหลานไม่ได้นอนเลยดูดิดูยุ่งมันกัดดิดู อุ้ยพ่อจะ ยังไงเนี่ยนั่นสิทำไมจู่ๆนี่ถึงถูกปล่อยตัวมาได้ อ๋อ กระหม่อมเป็นทนายที่ได้รับการแต่งตั้งให้มาดูแลรับผิดชอบคดีนี้ คณะกรรมการราษฎรเกรงว่าหากตัดสินโทษไปเลย อาจถูกมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งเลยจะให้โอกาสท่านชายฉัตรทรได้พิสูจน์ตัวเองเป็นกรณีพิเศษไหมคะ ก็ไม่พิเศษ พบทีช่วยแน่เลยอ่ะ ว่าชัดทอนนี่จะไม่ต้องติดคุกแล้วใช่ไหม หลานจะไม่ต้องติดคุกแล้วเพคะ หากว่าเราหาเงินมาคืนกระทรวงทั้งหมด 200,000 บาทภายใน2 สัปดาห์เพคะ ให้เวลารวบรวมเงินแค่2 สัปดาห์เหรอ เพคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการผ่อนปรนมากแล้ว ดีที่มีคนช่วยพูดให้ ท่านชายฉัตรเลยได้รับโอกาสแก้ไข if you know you know ที่ช่วยพูดให้ เขาไม่ ก ให้ ระ บ ห อก ม่อมขออภัยที่บอกไม่ได้ อ่าก ระหม่อมขอตัวก่อนนะเพคะ โห ฉันเป็นธีนกรในใจ ฉันก็หวังว่าให้เป็นพบทีอ่ะ หลานคิดถึงย่าที่สุดเลยอะคืนนี้หลานจะนอนอิ่มเลยคุณย่า แต่2 อาทิตย์ อ่านสถานการณ์ก่อนน้อง2 วีคหาเงิน โอ้ ท่านชาย โอ้ คุณเป็นคนช่วยเรื่องพี่ชัดใช่ไหม ใช่กระหม่อมเป็นคนช่วยท่านชายฉัตรเอง แต่ฝ่าบาททรงโปรดไว้ใจกระหม่อมไม่ได้มีอะไรแอบแฝง ไม่ได้ว่าอะไร มาขอบคุณเปล่า จุกบาลก็เพื่อขอบคุณ การที่คุณยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคนที่กำลังตกต่ำอย่างพวกเรา มันอาจจะทำให้คุณต้องลำบากไปด้วย ผมซึ้งใจมากๆจริง ฝ่าบาทจะทรงตรัสประชดกระหม่อมแบบนี้เลย ๆไม่ได้ประชดผมพูดจริงๆ ตอนนี้พระธาตุกุลวาทินไม่เหลืออำนาจอะไรแล้ว ท่านพ่อเองก็เคยยืนอยู่คนละฝั่งกับคณะราษฎร
คุณยังข้องเกี่ยวกับผม คุณอาจจะเดือดร้อนไปด้วย แต่กระหม่อมยอมเดือดร้อนกระหม่อมขอแค่เราสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมฝ่าบาททรงอภัยให้กระหม่อมได้ไหมผมไม่มีอะไรที่จะให้อภัยคุณมีเหตุผลของคุณมีความเชื่อของคุณมีสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจำเป็นต้องทำแต่เราแค่ไม่ได้เป็นแค่คนสองคนที่รักกันอีกแล้ว ผมไม่นะ คุณคือคนของระบอบไหมส่วนผมคือวราบุญมาทินชื่อของผมชาติกำเนิดครอบครัวมันคือทุกสิ่งที่คุณพยายามจะทำลายแต่ฝ่าบาทไม่ใช่ศัตรูของกระหม่อมคุณเห็นเขาจะคิดอย่างนั้นไหมตอนนี้คณะราษฎรกำลังจับตาพวกเจ้านายท่านพ่อเองก็ยืนอยู่คนละฝั่งกับคุณ ถ้าคุณยังยุ่งเกี่ยวกับผมคุณอาจจะถูกเพ่งเล็งไปด้วยผมไม่อยากเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณต้องเลือกระหว่างผมกับสิ่งที่คุณเชื่อจะมีวันนั้นไหมวันนั้นที่เราจะได้รักกันอาจดูมันไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทางก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจเมื่อดวงตะวันยังได้พบเพื่อนยิ่งยันรุ่งสางต่อให้เป็นเพียงเวลาไม่นานฉันจะเฝ้ารอจนถึงแสงแรกของวันใหม่หากทางจะไกลมากเท่าไรที่เราต้องผ่าน มันจะมาจูบลากันตรงนี้ทำไม ยาวนานมันจะไม่มีวันที่ฝันเป็นจริงแต่ความรักแท้ฉันยังเชื่อว่าใจอยู่เหนือทุกสิ่งและฉันเชื่อว่านั้นจะสวยงามพอให้รอผมจะเฝ้ารอดูความสำเร็จของคุณนะจะมีวันนั้นไหมวันนั้นที่เราจะได้รักกันอาจดูเหมือนไกลและแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทางก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจเมื่อดวงตะวันยังได้พบเพื่อนยิ่งยันรุ่งสางต่อให้เป็นเพียงเวลาไม่นาน อันนี้มัน EP อะไรนะ 8 หรือ 9 นะ ของวันใหม่โห ข้าวของเครื่องใช้ในวังที่พอจะขายได้ มูลค่ารวมกันยังไม่ถึงแสนเลยนะคะ แล้วกระเป๋าเงินนะไม่ถึง ตอน เล นี้ ยนะ เศรษฐกิจฝืดเคืองคงจะไม่ได้ขายออกง่ายๆ ให้เวลาแค่2 สัปดาห์ ตั้งใจจะบีบให้จนมุมไม่มีทางที่หาเงินในขนาดนั้นหรอก
ความจริงลูก เพิ่งไปเจอเพื่อนชาวอังกฤษมาเขาหาที่ทางทำโรงแรมอยู่ เขาบอกลูกว่า ที่นี่เหรอ เขาพร้อมจะซื้อวังของเราราคา100,000 บาทไหมคะ โอ้ยชิตโอ้ ทางออกเดียว ที่ต้องขายวังแห่งนี้นั่นล่ะ มันคือบ้านอ่ะ ไม่น่าได้ขายหรอกมั้ง ยากเกินไปแล้ว ก็เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะทำมาหากินสุจริตอย่าได้ลำบากข้าเองก็เสียใจ ที่ไม่สามารถดูแลพวกเองให้ตลอดรอดฝั่งไปได้ ที่ผ่านมา ขอบใจทุกคนมากนะที่ช่วยดูแลวัง ดูแลพวกข้า เรื่องมีของเอง เอื้อมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นเลยค่ะ แต่เล็กจนโตพระองค์หญิงทรงเมตตาชุบเลี้ยงเอื้อมมา เอื้อมจะขอติดตามไปรับใช้พระองค์หญิงไหมคะ เอื้อมเอ๋ยจากนี้ไป ชีวิตของพวกข้าจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ อย่าไปลำบากกับข้าเลยนะ เอื้อมไม่กลัวเลยไหมคะเอื้อมไม่กลัวจริงๆให้เอื้อมที่ติดตามไปรับใช้พระองค์หญิงพระองค์ชายนะเพคะ ขอบใจเอ็นนะนางเอื้อม เว้ยน้องได้บทเรียนอันยิ่งใหญ่เลยอะ อยากรู้เหมือนกันว่าน้องจะเป็นยังไงต่อ โอ้ย มันต้องเป็นซีนพี่ชายชัดแล้วปะหรือว่าอ๋อพ่อดูวางอยู่วะถ้าพี่ชายชัดเดินมาแล้วคุยกับพ่อนี่กูตาย พ่อเสียงไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลูก เราจะอยู่ด้วยกัน เราจะอยู่ด้วยกันแม่รักลูกนะแม่รักลูก กูตาย มาคอมโบมาเลยถึงตรงนี้มันคือจุดเริ่มต้นความรักกันเนาะจุดเริ่มต้นของทุกอย่างแต่เขาต้องจากไปแล้วอะ ใครจะเป็นอัศวินของข้า เฮ้ยค่ะ ก็หม่อมขอถวายดอกพุตานให้แก่พระบาทพระเจ้าค่ะ เอ้ยไม่มาอันนี้น่าจะดีกว่าฝ
ไม่ได้ใช่ไหม ทำไม่ได้ครับ ต้องวางไว้อย่างนี้มันน่ารักที่สุดแล้วแบบนี้ เชิญมันไม่มีคนอยู่แล้วดิ สิ่งที่คนในวังวรากุมาถึงต้องเจอ มันไม่ใช่ความผิดภพนะภพช่วยพวกเขาแบบสุดกำลัง ทั้งที่โดนผู้ใหญ่เพ่งเล็งด้วยซ้ำอ่ะ ผมเคยคิดว่า ถ้าโลกใบนี้เปลี่ยนไปอาจจะทำให้ความรัก ของผมกับท่านชายง่ายขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้ว มันผลักให้เราสองคนต้องไกลกันมากกว่าเดิม อย่าเพิ่งคิดไปไกลได้ไหม ใจเย็นๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามหาว่าท่านชายทิ้งท่านไปอยู่ที่ไหน อ่ะกินกันเถอะลูก มีอย่างนี้ก็กินอย่างนี้นะ อย่างน้อยก็ถือซะว่าเรายังมีกิน เริ่มนั้น ไปหาหมอดีไหม ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรลูก อาจจะเป็นเพราะว่าขี้ฝุ่นเยอะนะ กินน้ำเดี๋ยวแม่ก็หายลูก ค่อยๆนะดีขึ้นแล้วครับ พรุ่งนี้พ่อจะไปโคราช ไปทำไมนะครับท่านพ่อ มีเจ้านายบางพระองค์เรียกพ่อไปพบ ยังมีคนอีกมากนะที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น บางทีนี่อาจจะยังไม่จบ ท่านพ่อไม่อยากให้ท่านพ่อต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกเลยอะท่านพ่อตอนนี้เราไม่เหลือเงิน เราไม่เหลืออำนาจไม่เหลืออะไรที่จะไปต่อกรกับใครเขาได้แล้วนะเพคะท่านพ่อต้องบอกท่านพ่อ แต่พ่อไม่กลัว พ่อจะไม่ยอมให้เราต้องตกต่ำอยู่แบบนี้ พ่อจะกอบกู้เกียรติยศกอบกู้ศักดิ์ศรีของราชสกุลเรา ถ้ามันต้องมาพังในมือของพ่อ พ่อจะไปสู้หน้าผีบรรพบุรุษเราได้ยังไง ไปเก็บของแล้วไปกับพ่อนะ ลูกต้องไปด้วยเหรอครับ อยู่ไกลหูไกลตาพ่อ เดี๋ยวก็สร้างเรื่องขึ้นมาอีก พ
ลูกอยากกินแกงรันจวนอ่ะ เราต้องมีกันสิ เบบี ต้ม มา จะ ก ฉายนี่อร่อยนะลูกเอื้อมทำอร่อยนะ ที่นี่ไม่มีตำแหน่งว่างหรอก มีแต่ตำแหน่งยกของแบกของ พระองค์จะทำไหมล่ะ ทำครับงานอะไรก็ได้เลยครับ ขอแค่ผมได้ทำ กระหม่อมคิดว่า พระองค์คงทำไม่ได้หรอก รีเจ็คเพราะเป็นวรากุลวาทินหรือเปล่า มันไม่เกี่ยวกับเขาทำได้หรือไม่ได้หรือเปล่า แล้วย้อมผ้าเป็นหรือไม่กระหม่อม อ๋อ โอเค ที่เนี่ยมีแต่กูรูแดกหาม จะทรงทำได้หรือกระหม่อม พูดจบอังกฤษแล้วเนาะ ได้ครับผมทำได้ คือถ้าสมมติว่าธินกรทำงานเนี้ยคือสามารถตัวเท่าภพทีได้เลยอะถ้าทำจนแบบว่านานมากเลยอะโอ้ยไม่ไหวหรอกโหลดทูให้หรอกไปลูกโอ้ยดูหลังเปื้อนหมดน้องดูดิน้องตัวเล็กนิดเดียวยูซีใช่ไหมโหยูซียูเฮลฮิมเร็วเจ็บปวดใจมากๆอะโหพบทีคงไม่ไหวอะดูดิตัวโอ้ยดวงตะวันกับพื้นดินที่มันไกลแสนไกล เชื่อ อาจไกลเกินไป และคงไม่มีวันจะเอื้อมถึงกัน ต่อให้ชะตาลิขิตไว้ดูว่าไม่มีทางแต่ฉันเชื่อ พี่โพช่วยน้องหน่อยนะ ฝันที่จะมีเธอ ผมขอร้องนะพี่ช่วยกันเถอะ หากกลางคืนยาวนานและดูเงียบเหงา โอ้มอมมากแม่ เช้าที่กลับคืนมา พบที่ผมมาได้ไหมอ่ะ จะมีวันนั้นไหมวันหนึ่งที่เราจะได้รักกันอาจดูนั้นไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทางก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจเมื่อดวงตะวันยังได้พบเพื่อนดินยามรุ่งสางต่อให้เป็นเพียงเวลาไม่นานฉันจะเฝ้ารอจนถึงแสงแรกของวันใหม่ โอ้โหโอ้ my ไก god ลมาเท่าไรที่เราต้องผ่านอาจจะยาวนานมันจะไม่มีวันที่ฝันเป็นจริงแต่ความรักแท้ ไม่แต่ ฉันยังเชื่อว่าใจอยู่ คือมันลำบากเราเข้าใจว่าคือมันลำบากแต่ว่ามันลำบากเกินอันเนี้ย สวยงามพอให้รอหากกลางคืนยาวนานและดูเงียบเหงาเท่าไรสุดท้ายต้องมีรุ่งเช้าที่ก
ชี่ยสงสารว่ะ รักกันอาจดูเหมือนไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทาง คือพอผีก็คงจะสะเทือนใจมากๆเหมือนกันอะ ใจไม่รู้ตัววันยัง โอ้ยลูกดูดิโอ้ยดู ต่อให้บางคืนเวลาไม่นาน แล้วโอ้โห จนถึงแสงแรกของวันใหม่ เราต้องทำแบบว่าไปทำงานดีๆมา โอ้ยโนไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะเนาะ ย่าย่าเป็นอะไรนะคะ ก็เอื้อมนะสิ เนี่ยย่าให้ดูกะทิทีไรนะทำของย่าไหม้ซะทุกทีเลย แก่แล้วน่าเบื่อโอ๊ย เดี๋ยวนี่กำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ ก็ทำขนมขายนะสิลูก ทุกคนก็ช่วยกันนะเนาะ เป็นเพราะหลานใช่ไหมเพราะหลานหางานไม่ได้อะทุกคนเลยต้องมาลำบากแบบนี้อะทั้งๆที่เมื่อก่อนพวกเราไม่เคยต้องมา เนี่ยเอานะอย่าโทษตัวเองเลยนะพ่อทินเอ้ยย่าจะบอกให้นะ ชีวิตของคนเราเนี่ย มันไม่มีใครอยู่กับที่ได้ตลอดเวลาหรอกลูกเมื่อวานอยู่สูง วันนี้ก็อาจจะตกต่ำลงมา หรือเมื่อวานร้องไห้ วันนี้ก็อาจจะหัวเราะก็ได้ อะไรก็แล้วแต่มันไม่สำคัญเท่ากับว่าตรงนี้ของเรา มันยังลุกขึ้นสู้ มันยังไหวอยู่หรือเปล่า แค่นั้นเองถ้าหากว่าเรายังมีมือมีเรี่ยวมีแรงยังมีลมหายใจ แค่นี้มันก็ดีกว่าคนอื่นถมเถไปแล้วนะลูกนะ แต่ฉันยังไม่เคยต้องมาลำบากถึงเพียงนี้เลยไหมคะ ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ เมื่อวานเราเคยมีนั่นมันก็ดี แต่วันนี้เรามาอยู่อย่างนี้แล้วว่ามันก็ดีเหมือนกันนะทำให้เราได้รู้ไงว่าคนที่เขาลำบากทุกข์ยากอ่ะเขากินอยู่กันยังไงมันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยลูก อยู่ได้นะ บางทีย่าว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการลงโทษนะ แต่มันจะเป็นบททดสอบเป็นบทเรียนให้หลานน่ะได้เรียนรู้โลกใบนี้ให้มากยิ่งขึ้นซะด้วยซ้ ไม่เคยคิดแบบนี้เลยนะคะ ำนั่นก็คิดซะตอนนี้เลยสิมาช่วยย่าทำขนมเลย โอ้โหหนูไปแบกแล้วมือเละอะแต่อย่าขูดมะพร้าวนะลูก อ่ะ มือน้องจะ ลอง คุณลือบอกว่าอย่าขูดมะพร้าว นั่น มือน้องเจ็บ เรื่องเหมือนน่าเบื่อไม่ได้เรื่องทำอะไรกับคนแก่หลงลืมอย่าเบื่อ โอ้ยนี่ถ้าอย่างเอื้อมเรียกว่าแก แล้วพระองค์หญิงแล้วเพคะ ยังควรประสาทยังเดี๋ยวจะโดน เรียกว่ายังสาวอย่างไรก็ไม่รู้ สุดท้ายต้องหาความสุขได้อย่าง จะโดนลองสิคะ สอนอะไร จ้าจับสองมืออย่างนี้นะลูกนะสองมือนะค่อยๆกดลงไปเบาๆหยุดเบาๆไม่ต้องแรงนะ ที่ยังอ่านไม่ออกหรือว่าเขียนไม่ได้ หรือว่าใครที่เพิ่งมาเรียนวันแรกก็ไม่ต้องเขินนะ เพราะว่าครูก็เพิ่งมาสอนวันแรกเหมือนกันเดี๋ยววันนี้นะครูจะสอนอ่านสิ่งที่เรียกว่าพยัญชนะไทย ตรงนี้ทั้งหมดคือพยัญชนะไทย ตัวแรกของเราเขียนแบบนี้ เราจะอ่านว่ากอไก่เดี๋ยวพูดพร้อมกันเก่งมาก เลิศลูก นี่แหละอุ้ยถอดแหวนแล้วเหรอ หวังว่าฝ่าบาทจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับหมอม วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันไหนทุกคนชูนิ้วตามครู1พูดด้วย1บวกเลขเดียวกัน เหมาะกับการเป็นครูเวอร์ เท่ากับ2เก่งมากนั่นแปลว่า1บวก1จะเท่ากับ2
ปมมือเรื่อยๆอะถูกต้องแล้วน้องชีวิตเราเนาะนี่แหละ แต่ว่า หมด ถึงมาก reverse no นี่ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม เรียบร้อยไม่มีที่ติครับ ดีมาก วันนี้แขกคนสำคัญเนี่ยมากันเยอะนะครับ พระองค์ชายไหว้ดีครับ สุขสันต์วันเกิดนะท่านกิติ อนาคตของสยามเนี่ยต้องฝากไว้กับท่านเลย what ขอบพระทัยดีครับ ผมได้อ่านกฎหมายใหม่ของรัฐบาลแล้ว ถ้าเกิดมีได้ให้แบ่งเบาเนี่ย ก็จะถือเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้ช่วยเหลือกันพัฒนาประเทศ แน่นอนดีครับ แปลกๆปะ เรื่องนั้นค่อยว่ากันดีครับพระองค์ชายตามสบายนะพี่ครับ what จะเอาอย่างนี้จริงดิ ขอบคุณมากขอบคุณมากถ้าอย่างนี้มันก็เป็นไปตามหนังสือพิมพ์เลยดิ เบื่อใช่ไหมฉันก็เบื่อเหมือนกัน ตอนพวกเราวางแผนเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผมเคยนึกภาพสยามใหม่ไว้คนละแบบ บ้านเมืองเพิ่งเปลี่ยนแปลงพบจะให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ในวันเดียวได้ยังไง ผมไม่ได้คาดหวังความสมบูรณ์แบบ ผมแค่ไม่ได้ฝันว่า ผมจะมาเห็นภาพอะไรแบบนี้ที่เราเคยเกลียดอะไร เรากำลังเป็นอยู่นะ เรากำลังกลายเป็นแบบนั้นหรือเปล่า มีปัญหาอะไรกัน นี่เรากำลังทำเพื่อประชาชนจริงๆใช่ไหม ถามอะไรประหลาด ข้างนอกมีคนตกงาน มีคนด่าเรา แต่ข้างในเรากำลังจัดงานเลี้ยงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีคนบอกว่าเปลี่ยนนายเก่าเป็นนายใหม่ การเมืองไม่ใช่เรื่องอุดมคติล้วน แต่ท่านชวนพวกเราเข้าร่วม ท่านพูดเรื่องอุดมคติ พูดเรื่องศักดิ์ศรีพูดเรื่องความเท่าเทียม แต่ตอนนี้เหมือนเราลืมว่าเรามาทำไม ผมไม่เคยลืม การปกครองประเทศไม่ใช่เขียนฝันสวยๆลงบนกระดาษ เราต้องประนีประนอม ต้องสร้างพันธมิตร ต้องดึงคนที่มีอำนาจเข้ามาร่วม ไม่งั้นรัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ ประเทศก็ไม่เดินไปข้างหน้า และประชาชนที่เขาเชื่อเรา คนที่เขาคาดหวังกับเรา ท่านจะให้เขารอไปอีกกี่ปี คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศ จะไม่ต้องเปื้อนโคลนเลยหรือถ้าใช่ คุณมันไร้เดียงสาเกินไป what ขอบใจทุกคน ขอบใจมาก ขอบใจมาก ขอบ ก็ คุณมาก กึ่งๆแบบ ขอบใจมาก ฟิลโดนหักหลังอะไรนะ ขอบใจ ขายฝันเวอร์เหมือนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยในมุมพบทีอ่ะ หากกลางคืนยาวนานและดูเงียบเหงาเท่าไร สุดท้ายต้องมีรุ่งเช้าที่กลับขึ้นมา เชื่อสงสาร ฉัน ว่ะ มีวันนั้นไหมวันนั้นที่เราจะได้รักกันอาจดูเหมือนไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทางก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจ โอ้ย ด้วยตัวยังได้พบเพื่อน
มีเด็กมาเรียนหนังสือกันมากขึ้น คือพ่อแม่ก็อยากให้ลูกมาเรียน เพราะว่าจะได้อ่านออกเขียนได้โตไปจะได้ไม่ลำบากเหมือนตัวเอง ก็ดีนะครับ ที่รัฐให้งบสนับสนุนการศึกษา ผมไม่รู้นะว่าการเมืองมันจะจบยังไง แต่ตามใดถ้าเด็กๆยังได้เรียนหนังสือแบบนี้ผมว่าก็ไม่เลวร้ายอะไร การให้โอกาสเนาะเข้าถึงเริ่มแล้วเนาะแต่ละคนก็ต้องมันค่อยๆมันใช้เวลาจริงๆอะเนาะ โอเคครับช่วยหน่อยนะครับ ผมเขียนถูกไหมครับ ไหน เขียนว่า โตขึ้นผมอยากเก่ง อยากมีความสามารถเหมือนครูทิน ผมจะได้ไม่ต้องไปทำสวนทำไร่ทำนา ผมจะได้มีเงินไปเลี้ยงดูยาย แม่ที่เจ็บป่วยอยู่ที่บ้านครับ ผมอยากเป็นคนดีครับ เก่งมากถูกหมดเลย ขอบคุณครับ ไปครับต่อนะรออ่านต่อ ครับผมจะเขียนให้ดีที่สุดเลยครับ เก่งมาก มาแล้ว เอาขนมมากินเนาะ อุ้ย ขอพระทัยฝ่าบาท ฉันไปช่วยท่านย่าทำขนมมา สาคูไส้หมูเหรอเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ ถ้าจะให้กระหม่อมเดาชิ้นเนี้ย มันไม่ใช่ คือฝีมือฝ่าบาทใช่ไหม รู้ได้ไง มันคือขนมอะไรอะของกินอะไร ก็ดูสิ ชิ้นใหญ่กว่าชาวบ้าน สีก็เข้ม แล้วมันจะเป็นฝีมือของพวกหญิงได้ยังไงมันก็ไม่ต้องกิน เอาโอ้ยฝ่าบาท อุ้ยแล้วนั้นก็น้องก็ช่วยทำตลอด ผ ดี มกำลังหิวพอดีเลย ขนมชิ้นใหญ่ๆ เบี้ยวๆ หน้าตาประหลาดแบบนี้ กินไปก็สอดท้องเปล่าๆไม่ต้องกินหรอก โอ๊ยฝ่าบาทกระหม่อมล้อเล่น แหม ถึงหน้าตามันจะประหลาดอะแต่กระหม่อมว่ามันน่าจะอร่อยที่สุดนะ อ๋อ ดี กิน ง่ำ อร่อยไหม อร่อย อร่อยที่สุด ถ้าเราต้องนั่งกินดี เลิศถ้าอร่อยเราต้องกินดี ๆอร่อยมากเลยฉันกินบ้างในกระบอกป้อน งามอุ้ย เป็นยังไง แซ่บบอ อร่อย เพราะว่า เงินปะ ฉันนั่ง ฉันว่าเขาต้องจำได้วันสีเนี้ยใช่ปะ โรงเรียนเขาดีมาก ไม่ต้องกลัวเด็กๆ มั่นใจกันเข้าไว้ทำได้อยู่แล้ว ผมตื่นเต้นจนฉี่จะราดอยู่แล้วครับ รีบไปก่อนเถอะ เดี๋ยวได้ตอบคำถามไปด้วย ฉีดไปด้วยกันพอดี งั้นก็ผมขอไปห้องน้ำนะครับได้สิไปก่อนเลย ผมไปเข้าห้องน้ำมาก่อนได้นะ คุณครู เราจะได้มาเจอกันตรงนี้ปะเนี่ยพุทธานฝ่าบาท มาทำอะไรที่นี่กับหม่อม ผมพาเด็กๆมาแข่งตอบคำถามนะ เด็ก
ผมเป็นครูทินแล้วนะแล้วคุณล่ะ กระหม่อมเป็นตัวแทนหน่วยงานมาเป็นหนึ่งในกรรมการนะฝ่าบาททรงสบายดีใช่ไหมกระหม่อม สบายดีคุณล่ะ ก็คงจะดีกว่ามั้ง ดูไม่ค่อยสบายเลยมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้พวกกระหม่อมถูกต่อว่าเป็นพวกชิงสุกก่อนทางใจร้อนรีบเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองทั้งที่ยังไม่พร้อมตอนแรกกระหม่อมก็คิดว่าหลังจากที่พวกเราเปลี่ยนแปลงระบบได้แล้วอะไรหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นแต่ทุกวันนี้ผู้คนยังลำบากยังมีพวกแก่งแย่งมีพวกฉวยประโยชน์เหมือนเดิมบางทีกระหม่อมก็เริ่มคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กระหม่อมเสียไปมันคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่า จะเร็วไปหรือว่าช้าไป มันก็ไม่ได้สำคัญแล้วนะคุณ การเปลี่ยนแปลงเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็อยู่ที่ว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงต่างหาก นั่นสิกระหม่อมก็ยังคิดเหมือนกันว่ากระหม่อมควรจะทำยังไงกระหม่อมก็ยังสงสัยอยู่ มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปทุกอย่างหรอกนะ คุณดูผมสิ ตอนแรกผมเคยคิดว่าชีวิตของตัวเองมันถูกกำหนดไว้แล้วผมไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่เลยแต่คุณรู้ไหม เด็กบางคนในห้องผม ตอนแรกเคยเขียนชื่อตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำบางคนเขาเกือบจะไม่ได้เรียนหนังสือนะ แต่ตอนนี้เขาอ่านหนังสือออกเขาเขียนหนังสือได้ เขากล้าที่จะคิด กล้าที่จะฝัน บางทีสิ่งที่คุณทำมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลเป็นภาพใหญ่หรอกนะ แต่อย่างน้อยที่สุด มันเริ่มที่จะส่งผลกับใครบางคนละผมจะมาใช้ให้คุณนะอย่าเพิ่งท้อนะ แล้วความรักล่ะ ฝ่าบาทดูเข้มแข็งเหลือเกิน ผมแค่พยายามใช้ชีวิตต่อไปนะคุณ คุณเองก็เหมือนกันนะเข้มแข็งนะ เข้าใจไหม โอ้ยไอเชียถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยสมมตินะเพราะตอนนี้มันคือตอนจบคือคุณตาย คือเขามูฟออนได้ยังไง ต้องไปก่อนแล้วนะ โชคดีนะคุณ ดีที่มันไม่ใช่ตอนจบอะทุกคน ไว้พบกันนะฝ่าบาท เอาจริงดีคือทีละก่อนดูแบบ
ดูเหมือน move on ดูจริงๆอ่ะดูดี สุดท้ายก็มีเรื่องเช้าที่กลับคืนมา ไม่นะอย่าเพิ่ง move on ฉันมีวันนั้นไหมวันที่เราจะได้รักกันอาจดูเหมือนไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทาง ตัดซีนได้เห็นนะว่าแอบไปร้องไห้อ่ะ หัวใจไม่รู้ตัววันยังมี อุ้ยไม่ยิ้มไม่เอาไม่ยิ้มไม่ยิ้มไม่ยิ้ม ก็ให้เป็นคืน ไม่ยิ้มกูยิ้มไม่ออกหรอกอย่ายิ้มจบทำไมไม่จบกูยิ้มไม่ออกหรอกนะพี่จะยิ้มทำไม ถ้าผมมีโอกาสอีกครั้ง ผมก็อยากจะให้ท่านชาย เปิดใจให้ผมอีกสักนิด ผมยังอยากที่จะเดินเคียงข้างท่าน ต้นพุทธานี่คิดถึงเขาหรือ เออถูกต้อง รายงานมาว่ากำลังมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ ดูคราวนี้องค์ชายวสินจะเอาจริงนะ อีกไม่นานทุกอย่างจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม พ่อจะทำอะไรกัน ฉันมีวันนั้นไหมวันที่ พ่อบาทเป็นอะไรบ้างครับ อาจดูเหมือน โอ้ ไกลแต่ เลิศเฮ้ยเฮ้ยดีใจที่ยังไม่ได้บุบออนเลยดีใจดีใจดีใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องไห้ตั้งแต่ต้นจนจบบอจริงๆมันมีหลายประเด็นมากเลยใน EP นี้ที่รู้สึกว่าแบบคือประเด็นเรื่องความรักเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องมาถึงจุดที่แบบว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละอะไรเงี้ยมันก็น้ำตามันก็ไหลแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายประเด็นมากๆเลยที่เรารู้สึกว่าแบบมันก็ทัชในหัวใจของเรามากๆอะไรเงี้ยอันนี้ผมขอพูดในเชิงของซีรีส์เต็มๆเลยก็ได้นะทุกคนแบบว่าในมุมมองของการที่แบบว่าโอเคเราเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงละการอ้างอิงประวัติศาสตร์ต่างๆมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างต่อจากนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าในจังหวะนี้เนี่ยเราคุยกันในเรื่องของแบบแนวซีรีส์ความรู้สึกของเขาที่ถ่ายทอดมาอะไรเงี้ยเราคุยไปตามน้ำเนื้อเรื่องที่เขานำเสนอมาเนาะผมว่า EP นี้นี่คือแบบมันไม่รู้เหมือนกันมันด้วยความที่บอกว่า EP นี้เวลามันยาวมากเหมือนกันปกติมันจะจบที่40นาที50นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า EP นี้แบบมายาวเลยชั่วโมงกว่ามันอาจจะยืดมาไม่มากนะแต่มันมีเวลาให้ตัวละครได้เทคไทม์กับความรู้สึกของตัวเองได้เยอะมากๆเหมือนกันเราได้เห็นหลากหลายซีนที่เราได้รู้สึกว่าแบบว่าโหนี่มันคือเคลียร์เลยเว้ยตัวละครได้พูดถึงความรู้สึกของตัวเองได้สื่อสารทุกอย่างออกมาได้ชัดเจนว่าแบบจากที่อ้ำอึ้งมาจากช่วงก่อนๆเนี่ยว่าโอ้ตรงนี้ก็ช็อกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ช็อกแล้วระบายออกมาได้แล้วว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่แต่ผมก็ยังติดในฉากสุดท้ายอยู่นะคือสมมติว่าเราไม่ดูตอนต่อไปเราไม่อ้างอิงตอนต่อไปเลยจังหวะที่เขาเจอกับพุทธีอีกครั้งแล้วก็คุยกันตรงต้นพุทธาคือเรารู้สึกว่าแบบการถ่ายทอดในฝั่งของธินกรในความรู้สึกที่เขาพูดออกมามันคือคำพูดที่เขาบอกว่าเขาพยายามจะใช้ชีวิตอาจจะต้องการมูฟออนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วคำพูดคำจามันเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มอะไรบางอย่างมันอาจจะเป็นรอยยิ้มแห่งความรู้สึกว่าแบบเหมือนยอมรับกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาผ่านประสบการณ์อะไรบางอย่างเขาเติบโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบจริงๆถ้าสมมติว่าเขาไม่ใส่ตอนต่อไปเลยนะมันที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหเราไม่เห็นเลยว่าสุดท้ายเขาจะกลับมารักกันยังไงในเมื่อคนหนึ่งอย่างพบทีอาจจะยังไม่มูฟออนอาจจะยังรู้สึกรักอาจจะยังอยากกลับไปแก้ไขอะไรยังกลับมาคู่กันเหมือนเดิมแต่เราดูธินกรแล้วคือแบบไปแล้วเดินไปไกลแล้วพอสมควรชีวิตเขาคือมันอาจจะมีความเจ็บปวดที่เก็บอยู่ในหัวใจอยู่บ้างแหละแต่สุดท้ายแล้วภาพที่มันสื่อออกมามันคล้ายๆกับว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ร้องไห้กับสิ่งนั้นแล้วนะอะไรเงี้ยผมอาจจะยังจำอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยแต่ผมยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วผมขออนุญาตเดินต่อไปนะมันให้ความรู้สึกแบบนี้แล้วพบทียิ้มสบายมันเป็นการสื่อสารที่ทำให้รู้สึกว่าพบทีก็เห็นแบบเธอคงมุฟออนแล้วจริงๆสินะอะไรอย่างเงี้ยแกปัดได้ไม่ได้แต่ขอบคุณแหละขอบคุณ EP ต่อไปที่เยียวยาจิตใจหัวใจของเราในฐานะคนดูที่ทำให้เราได้เห็นว่าอย่างน้อยความคิดถึงที่เราอยากเห็นว่าธินกรคิดถึงหรือว่ามุฟออนแล้วจริงๆแต่ฟันโชว์เลยตอนต่อไปเรามั่นใจว่ายังไงธินกรก็ยังไม่มุฟออนส่วนลึกในหัวใจเดี๋ยวไฟมันก็ติดอีกครั้งนึงแต่มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ไฟติดก็ว่ากันอีกทีแต่สิ่งนี้มันสิ่งที่ชอบมากชอบมันทำให้เห็นได้ชัดเจนจริงๆนะมินนิ่งของการสื่อสารของสองคนตัวละครที่แบบมีความแตกต่างกันมากๆอะไรเงี้ย EP นี้เอาง่ายๆเปิดมาก็กะกันเอาตายเลยร้องไห้ต่อเนื่องคือผ
ผมชอบนะจริงๆอ่ะการที่ทำให้เห็นว่าจินกรอยู่ตรงต้นพุทธานะแต่เป็นพุทธานครั้งนี้เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นการย้อนความทรงจำอ่ะแต่มันเป็นการเห็นความทรงจำด้วยน้ำตาในฐานะคนดูของเรารู้สึกว่าแบบการที่จินกรมายืนอยู่ตรงใต้พุทธานครั้งนี้ที่เขาเหมือนแบบมามองเหตุการณ์ต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างสองเราที่มันเกิดขึ้นมันกลับกลายเป็นว่ามันเคลือบไปด้วยน้ำตาเนาะแล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าน้องอ่ะได้ระบายความรู้สึกของตัวเองว่าเขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาความรู้สึกที่อยู่ในอกในใจเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจเขาบ้างเขาถึงเจ็บปวดเขาถึงเหม่อเขาถึงแบบซึมขนาดนี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นนะว่าเทนกรกำลังเป็นอะไรอยู่แต่จริงมันคงยอมรับยากเนาะเพราะว่าในมุมมองของเทนกรมันคือความรู้สึกแบบนั้นแหละมันคือการแบบทำลายครอบครัวเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่การที่เรารักกันไม่ได้อะคือณตอนนั้นมันยังไม่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเนาะ EP นี้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจคำว่าการเปลี่ยนแปลงเนาะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเราเข้าใจโลกกว้างมากๆแต่สุดท้ายแล้วมันยังมีอีกหลายอย่างบนโลกใบนี้เลยที่เราไม่ได้รู้เลยว่าแบบจริงๆมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเว้ยชีวิตเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเราตัดสินแล้วเราเห็นโลกกว้างกว่าคนอื่นอะแต่จริงๆแล้วยังมีมุมมืดหรือว่ามุมอีกหลายมุมเลยที่เราไม่เคยได้เห็นเลยมูฟครั้งนี้มันคงจะเป็นจุดที่ทำให้ทุกๆคนได้เห็นนะเนาะว่าแบบการเข้าถึงจุดต่างๆที่ทำให้ผู้คนได้เข้าใจโลกมากขึ้นว่าจริงๆโลกมันเป็นแบบไหนการเปลี่ยนแปลงมันแน่นอนอยู่แล้วมันมีทั้งคนที่รับได้และรับไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็คงจะได้อะไรบางอย่างถ้าเราสามารถที่จะเอาบทเรียนจากมันได้ต่อมาคือซีนของคุณชายฉัตรท่านชายฉัตรเนี่ยผมชอบการแสดงของปอนมากในการที่เราได้เห็นว่าเขาแสดงในมุมมองของการที่แบบว่าเขากลัวในจังหวะที่เขาติดคุกเนี่ยเราสัมผัสได้เลยว่าแบบตัวละครอย่างฉัตรทรเนี่ยกำลังที่จะแบบอ้อนวอนขอในมุมของเด็กแล้วแบบกลัวจริงๆแล้วอ่ะที่แรกผมคิดเลยนะว่าฉัตรทรเนี่ยคงได้รับบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยเพราะว่าจากที่เขาได้ฟังได้คิดอะไรต่างๆหรือว่าได้บทเรียนต่างๆที่มันผ่านมาทำผู้คนในบ้านเสียใจต้องขายวังออกก็ดูเหมือนเขาจะเปลี่ยนไปตอนแรกนี่ผมคิดว่าแบบก่อนจะขายวังนี่คงจะต้องไปขอโทษพ่อแล้วก็ดีกันแน่นอนอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นว่ะสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีอะไรบางอย่างเนาะที่ในตัวของน้องที่น้องยังมีความแบบฟีลคล้ายๆแบบอีโก้ของน้องที่ยังมีอยู่อะไรเงี้ยน้องก็ยังไม่ยอมลดละความพยายามสิ่งเหล่านั้นหรือว่าแบบยังไม่เข้าใจความผิดของตัวเองมากขนาดนั้นคือมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีความหวังอยู่มั้งว่ามันอาจจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้น้องก็เลยปล่อยใจปล่อยจอยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคิดยังไงอยู่อะไรเงี้ยผมชอบการสื่อสารในการติดคุกมาว่าน้องกลัวแล้วสัมผัสได้ว่าแบบมันคือความกลัวของเขาจริงๆแต่การสำนึกได้ไม่สำนึกได้ก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าจุดจบของฉัตรทรเนี่ยจะเป็นยังไงจริงๆไม่แต่ว่าถ้าผมเป็นภพทีผมก็หน่อยนะคือในใจกูอยากเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะกูอยากทำให้มันดีขึ้นกูมันเจอกับอะไรเนี่ยกูก็เสียแล้วเสียอีกเสียทุกอย่างหัวใจกูไม่มีอะไรให้เสียแล้วอะไรเงี้ยณตอนนี้ในความรู้สึกอะเราเข้าใจในมุมนี้ดีนะคือหมายความว่าแบบถ้าสมมติว่าเรามองในมุมภพทีเราคงเข้าใจแหละภพทีก็คงเข้าใจแหละว่ามูฟการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้แบบว่าวันนี้เปลี่ยนพรุ่งนี้ทุกอย่างดีหมดเลยอะไรเงี้ยมันคงไม่เป็นแบบนั้นแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เปลี่ยนแปลงเขาจะต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนเดิมอะมันคือคำพูดในหนังสือพิมพ์อะมันเหมือนมันสื่อให้เราได้เห็นเลยว่าตอนเนี้ยคณะที่เข้ามาเปลี่ยนเนี่ยกำลังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่สื่อสารออกมาแล้วทำให้เขาสงสัยในตัวเองว่าแบบว่ะตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่วะเรากำลังเป็นแบบคนที่เราไม่ชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยมูฟที่เขาเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องมาจัดงานโรงงานเลี้ยงอะไรแบบนี้เราก็แค่แบบเปลี่ยนให้โลกมันดีขึ้นเจอปัญหาตรงไหนแล้วก็มาคิดวางแผนแล้วก็เปลี่ยนแปลงการจริงจังให้มันมากขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วโอ้โหงั้นเสียอะไรไปบ้างล่ะมันเลยทำให้เขาได้คิดแบบว่ามันมีความสงสัยกับทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วตอนนี้ว่าแบบมูฟนี้มันถูกหรือเปล่าว่ามันผิดพลาดไปแน่เลยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไม่น่าทำอะไรแบบนี้เลยว่ะมันไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลยหรือว่าแบบไม่เห็นอะไรเลยอะไรเงี้ยคือในมุมนั้นเราก็รู้สึกสงสารเหมือนกันพอตั้งใจจะทำอะไรจริงๆแต่สุดท้ายผลที่มันออกมาพอได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วมันก็ไม่ค่อยมีใครที่จะตั้งใจทำเท่าเขาแล้วเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกได้ไปเซนในซีรีส์เรื่องนี้ที่เราได้เห็นว่าเขาก็สูญเสียอะไรไปเยอะมากอะเก็ตฟิลใช่ปะเรื่องหลักๆอาจจะเป็นเรื่องความรักด้วยอะไรเงี้ยที่แบบโอ้โหมันห่างไกลคำว่ากลับมารักกันได้มากๆอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นอย่างนั้นเนาะแต่หลักๆก็คือแบบเราก็คงคิดว่าแบบถ้าเราเป็นคนที่มีอุดมการณ์มากๆเราก็คงอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันแบบจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้อ่ะคือเขาก็คงไม่ได้คิดหรอกมันจะต้องเสร็จภายในกี่วันแต่มันแบบว่าอย่างน้อยทุกคนก็มีแพชชั่นมุ่งมั่นเหมือนกันได้ไหมอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะมาปล่อยกูนอยกูเจอกับอะไรไม่รู้กูหนักอยู่คนเดียวเลยอะไรเงี้ยพอเปลี่ยนแปลงปุ๊บเหมือนดวงกูก็เปลี่ยน
แต่แล้วอย่างที่กูต้องเจออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีอยู่ในตรงจุดนั้นก็เอ็นดูสงสารน้องเหมือนกันอ๋อแต่ซีนขายวังก็เจ็บปวดหัวใจเหมือนกันอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบเราอินไปกับเรื่องราวที่เห็นผมมองว่าถึงแม้เราจะรู้นะว่าฝั่งเนี้ยค้านหัวชนฝาเขาไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแต่พอมันถึงเวลาที่เราได้เห็นเนาะเราแค่มองในมุมของความเป็นคนเฉยๆว่าแบบอย่างท่านวสินทร์เนี่ยเขาก็เติบโตมาจากที่นี่แล้วก็เป็นวังของเขาอะไรเงี้ยเขาก็คงรู้สึกแบบจริงๆมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกของวสินทร์แหละแต่ว่ามันคือความรู้สึกของชาววรากุลวาทินเนี่ยก็โซแซดเหมือนกันกับซีนขายวังที่รู้สึกว่าแบบมันก็แอบสะเทือนใจอยู่นะเพราะว่าแต่ละคนก็จะอยู่ในจุดของตัวเองแล้วมองสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งสุดท้ายอ่ะยิ่งของธินกรอ่ะเรารู้สึกว่าแบบการที่ธินกรได้ไปยืนอยู่ใต้ต้นพุตานแล้วนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้สัมผัสความทรงจำที่มันเคยเกิดขึ้นตรงนี้การเติบโตความรักหรือแม้แต่การจากลาอะไรต่างๆหรือว่าการค้นพบความจริงต่างๆมันเกิดขึ้นตรงนี้เรื่องราวมันเริ่มต้นจากตรงนี้มันเยอะแยะมากมายจนถึงวันที่ต้องจากความทรงจำเหล่านี้ไปอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่โอ้โหหัวใจเราไม่ไหวหรอกน้ำตาเราก็ไหลอ่ะเพราะว่าแบบภาพที่เขาย้อนมาให้เราเห็นอ่ะการที่แบบเขาได้โตมากับภพทีได้มาอ่านหนังสือด้วยกันมาเล่นด้วยกันแสดงความรักร่วมกันตรงนี้อะไรเงี้ยมันกลายเป็นความทรงจำที่เปื้อนน้ำตาไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็น่าเสียใจมันน่าเสียดายที่แห่งนี้มันจะต้องถูกไปเป็นของคนอื่นแล้วมันไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่สะเทือนใจอยู่พอสมควรในฐานะคนดูที่เราดูแล้วรู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึงตัวละครที่กำลังสื่อสารถึงความรู้สึกที่กำลังจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปเนาะก็เจ็บปวดหัวใจไปกับพวกเขาเหมือนกันแต่ถ้าเป็นภพเราก็เจ็บปวดใจนั่นแหละถ้าเอาจริงๆเนาะมันก็สงสารสงสารจริงพอเลื่อนมาเห็นภพเมื่อไหร่ก็สงสารจริงๆนะแต่ช่องวันนี่ทำถึงเนาะตอนธินกรที่แบกของแบกอะไรเงี้ยที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหพี่มันขยี้กันเกินแบก1แบก2ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราอาจจะทำใจได้จากการที่เราเห็นตอนต่อไปแล้วแต่แบบโอ้โหน้องเสร็จงานน้องเปื้อนน้องมอมน้องโอ้โหมือนี่คือโอ้โหมีแต่แผลนั่งเหนื่อยตรงสะพานแบบโอ้โหหมดอะไรตายอยากมากๆอะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยมันท้อมันแบบสิ้นหวังมากๆชีวิตอะไรเงี้ยเราไม่รู้ในวันเดียวกันไหมแต่ว่าแบบเหมือนแบบกลับบ้านมาก็ต้องแต่งตัวดีๆน้องก็ต้องมาแบบฝืนยิ้มเพื่อฮึบสู้อะไรเงี้ยให้คนเห็นว่าแบบเรากำลังไม่ได้แซดแต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบหัวใจเรากำลังจะแตกสลายแล้วนะแต่ว่าการที่ทำให้ธินกรได้ไปเจอท่านย่าแล้วแบบพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วแบบมองข้อดีในการเปลี่ยนแปลงนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหมันอาจจะเป็นคีย์เวิร์ดที่ธินกรอาจจะอยากได้ยินมากๆหรือว่าควรได้ยินในตรงจุดนั้นมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้หัวใจน้องก็จะไม่ไหวแล้วเหมือนกันในการที่น้องพยายามที่จะสู้ชีวิตอะไรเงี้ยคือตอนนี้เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วชีวิตมันถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วน้องก็รู้สึกว่าแบบน้องทำให้คนอื่นต้องลำบากน้องเซลฟ์เบรมิ่งโทษตัวเองไปแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ท่านย่าพูดว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วมันดียังไงบ้างณจังหวะนั้นผมดีใจที่แบบอย่างน้อยมันมีคนหนึ่งในครอบครัวที่สามารถที่จะมองข้อดีของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้แล้วเป็นพลังบวกให้กับครอบครัวหรือแม้แต่ในตัวธินกรเองที่เขาอาจจะรู้สึกเสียใจรู้สึกสิ้นหวังมากๆอะไรเงี้ยแล้วมันเปลี่ยนมันทำให้ความรู้สึกของตัวละครดีขึ้นเลยหรือว่าแม้แต่คนดูอย่างเรารู้สึกว่าแบบมันพาเราไปในทางบวกได้แล้วเราก็ดีใจเหมือนกันที่แบบคุณย่าได้พูดคำพูดเหล่านั้นออกมาเนาะเพราะว่าจริงๆมันสำคัญมากๆกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อะไรเงี้ยที่ทำให้ต้องมีใครสักคนที่คิดแบบนี้ได้แล้วมันจะพาเราก้าวข้ามผ่านได้ในปัญหาที่มันแย่ๆอะไรเงี้ยคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าแบบท่านย่าคือผู้ใหญ่ด้วยเนาะแล้วเขาพูดเนี่ยแบบว่าวันนี้เราอาจจะอยู่สูงแต่พรุ่งนี้เราอาจจะตกต่ำก็ได้อะไรเงี้ยมันยอมรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ก็แค่นั้นแล้วก็อยู่ต่อไปแล้วแบบมันคือเรื่องของใจที่เราต้องสู้ต่อไปอะไรเงี้ยมันก็ฮีลลิ่งหัวใจเหมือนกันในเมื่อต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยมันก็ยังมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นพลังบวกให้กันและกันได้อะไรเงี้ยแต่อีกอย่างที่ดีใจก็คงจะเป็นการที่อย่างน้อยธินกรได้ใช้ความสามารถของตัวเองจริงๆเนาะในการไปเป็นครูอะไรเงี้ยน้องมีสกิลอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วการเป็นครูผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่เหมาะกับน้องมากๆแล้วสิ่งที่สำคัญคือผมว่ามันทำให้น้องได้ไปเจอเหตุการณ์ที่น้องได้รู้สึกว่าแบบการเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นสิ่งที่ดีนี่หว่าเขาก็มองผู้คนได้กว้างขึ้นอะไรเงี้ยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันดียังไงอะไรเงี้ยคือเราอาจจะไม่ได้คิดในเชิงที่แบบว่าเขาจะเข้าใจภพทีมากขึ้นไหมอะไรอันนี้ไม่แน่ใจในอนาคตอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้เข
เขาได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วอุดมการณ์ของภพทีอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาแบบทำลายเกียรติยศหรือว่าทำลายครอบครัวของเขาอย่างเดียวแต่ว่ามันค่อยๆเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาคุยกับภพทีตอนท้ายเหมือนกันว่าแบบเนี่ยการเปลี่ยนแปลงตอนเนี้ยมูฟมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามันเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้น้องได้เรียนรู้ในตรงจุดนี้เหมือนกันมันคือการใช้เวลาแล้วค่อยๆเรียนรู้กันไปจริงๆเนาะในตรงจุดนี้อะไรเงี้ยเราอาจจะเห็นแหละว่ามันอาจจะลำบากบ้างแหละคือถ้ามองในมุมที่แบบว่าสมมติว่าเรามองว่าแบบเมื่อเราเลือกที่จะเอาความเท่าเทียมเราก็อาจจะต้องยอมรับหน่อยผู้คนอาจจะต้องลองสัมผัสอะไรที่มันเหมือนกันบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบนั้นเนาะว่าแบบผู้คนที่เคยลำบากเขาลำบากแค่ไหนหรือว่าแบบในฐานะที่เรามาอยู่ในตรงจุดนี้อย่างสมมติว่าธินกรมาเป็นครูเนี่ยธินกรได้มองเห็นผู้คนมากมายในฐานะเป็นนักสำรวจอะได้เข้าใจผู้คนมากขึ้นได้เห็นผู้คนว่าแบบจากผู้คนที่ลำบากจากผู้คนที่ต้องการความรู้อะไรเงี้ยมันเป็นยังไงจากที่ผู้คนที่เริ่มจากศูนย์จริงๆไม่ได้เหมือนเราที่มีฐานมาอยู่แล้วเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันก็คือการกระจายอำนาจเนาะที่ทำให้คนชั้นสูงได้เห็นเนาะว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงชีวิตต่างๆเราก็มั่นใจในตัวธินกรว่าเขาได้เรียนรู้แน่นอนในตรงจุดนี้แต่ต่อไปในอนาคตเรามองว่าการที่เขาจะกลับมารักกันได้เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงแต่สุดท้ายแล้วเรามองว่าธินกรก็คงจะค่อยๆเห็นข้อดีของการเปลี่ยนแปลงสำหรับภพทีเองผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อในเชิงของการฮีลจิตใจของเขาเหมือนกันเขาก็ท้อเหมือนกันตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่มันเคลื่อนไหวเลยอะไรเงี้ยในการเปลี่ยนแปลงของเขาสุดท้ายแล้ว2คนเนี่ยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงผมว่าธินกรจะค่อยๆทำความเข้าใจได้ตอนสุดท้ายอาจจะเสริมพลังใจให้กับภพทีเข้ามาบอกภพทีก็ได้ว่าตอนนี้สิ่งที่ภพทีทำมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีมากขึ้นแค่ไหนอะไรเงี้ยเมื่อเราได้สัมผัสสิ่งที่มันใกล้กันมากๆอะไรเงี้ยมันอาจจะดีก็ได้ตอนนี้อาจจะต้องค่อยๆปรับก่อนนะเนาะแต่ก็พอได้ยิ้มอยู่บ้างกับซีนที่ป้อนขนมก็ถือว่าเป็น EP ที่แบบโอ้โหมันมูดหลายอารมณ์มากเลยทุกคนจริงๆมันมีดีเทลหลากหลายอย่างมากจริงๆน้ำตาเม็ดใน EP นี้ไหลเยอะมากภพทีคือร้องไห้ฉ่ำสำหรับภพทีมันมีความรู้สึกหลากหลายอย่างเยอะมากๆในหัวใจเนาะการสูญเสียคนรักโดยที่รู้สึกว่ามันคงไม่มีวันกลับมาแล้วเหมือนเขาตัดสินใจแล้วว่าแบบไม่เอาเราแล้วแน่นอนอะไรเงี้ยการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่เกิดขึ้นผู้คนแบบเริ่มสงสัยในตัวเราแล้วอะไรเงี้ยมันแบกภาระหน้าที่หลากหลายอย่างมากในความรู้สึกของเขามันก็ยากครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากแตะไหล่เขานะเอาใจช่วยเขาหรือว่าอบกอดเขาอยู่เหมือนกันเลยเพราะว่าสำหรับเขาผมว่ามันหนักอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยหัวใจของคนที่รักใครสักคนหนึ่งเนาะแล้วก็อยากที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่แบบก็ไม่ได้ง่ายเนาะการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่รอดูก็แล้วกันนะตกใจเหมือนกันอีก2 EP นะผมว่ามันจะเป็นยังไงต่อก็ EP นี้ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคนดูแล้วเป็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมร้องไห้ฉ่ำร้องไห้อยู่อย่างนั้นผมรู้สึกว่าวีคนี้นะทุกคนผมร้องไห้กับทุกเรื่อง คือช่วงปลายวีคที่ผ่านมาผมร้องไห้หลายเรื่องมากแต่มันอินจริงๆนะมันรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันเลิศอะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เลิศมากแล้วชอบอีนี้ชอบมากนะครับผมแล้วก็เรามาลุ้นกันนะผมว่าความรักของทั้ง2คนนี้จะเป็นยังไงมันจะจบลงยังไงแล้วก็เขาจะกลับมารักกันได้ยังไงนะผมก็ทุกคนดู EP นี้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกับอรุณรุ่งผม EP นี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย